สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกนะครับผมขนาดประมาณ4 ลิตรนะครับผมเป็นแกลลอนใหญ่จะนำตัวนี้มาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม